สาวเช็ควันนี้พบกับนักแสดงสาวหน้าหวานจากละครเรื่องคุณชาย มิลลี่ คามิลล่า เห็นดูในIG ชอบไปเที่ยวทะเลบ่อย ใช่ชอบทะเลมากเป็นคนไม่ค่อยชอบเขาอะค่ะ ๆ ไม่ชอบเขาชอบเราก็ได้นะ ตาเป็นไร เวทนา ไม่ชนะ และพบกับวงล็อกคู่หูดูโออินสติ้ง แต่ว่าวันนี้ก็คือกลับมาเพราะว่ามีการปล่อยเพลงในรอบหลายปี ครับ แต่ก่อนหน้านี้ไปทำอะไรกันมาบ้างคะ คือมันไม่มีงานเลยใช่ไหมแล้วคอนเสิร์ตเราก็ยังทำอย่างอื่นได้แล้วก็วาดรูปแล้วก็แล้วก็มีแอบเพ้นท์รองเท้าขายแบบเป็นคัสตอม ส่วนพี่ปอไปทำอะไรคะ พี่ก็เปิดร้านกาแฟครับ เป็นบาริสต้าเองเลย ใช่ยืนเองเลยครับ มือไม่ว่างเลยที่ร้านเนี่ย ทำไร ตบยุง แต่ตอนนี้เชิญพบกับสองพิธีกรผู้สีสุดฮาซานินิคาพรและตั้มวาราวุธ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสาวเชฟ เป็นอะไรตื่นเต้นดีดา ดีดา เพราะว่าแขกรับเชิญที่มาสวยเหลือเกิน มากๆสเต็กเลย สเปค สเต็กเลย สวยยิง แล้วกำลังมาด้วยละครเขาอะกำลังดีเลยอะ เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร คือต้องบอกว่ากระดีกระดากับความสวยของเขาความน่ารักของเขาแล้วก็ อะไร ความเก่งของเขาด้วย กับบทบาทละครที่เขากำลังเล่นอยู่เรื่องคุณชาย มิลลี่ คามิล่า สวัสดีค่ะ สวยมาก อ้าวโอเค นั่ง งั้น เลย เรา ครั ก็ บ นั่งพื้นไปเลย นั่งเลย นี่ฉัน ครับ นั่งเลยลูก ให้เลือกอะไรนั่งตรงนี้หรือจะนั่งในใจครับ เขาไม่เลือกเลย มึงไปนั่งไกลๆค่ะ เรื่องนี้เรื่องคุณชาย มิลลี่รับบทเป็นใครคะ ก็มิลลี่นะคะรับบทเป็นหญิงพินค่ะ ก็จะเป็นคู่หมั่นของพี่ฟิล์มค่ะ เป็นเป็นคุณหญิงไหม เป็นคุณหญิงค่ะ อ๋อยศเป็นคุณหญิงแหละ เป็น คุณหญิง คุณหญิงพิน หญิงพิน คือรักฟิล์มไหม ไม่บอก เขาจะพูดได้เหรอ เพิ่งเริ่มดูก่อน แต่ว่าเป็นคู่หมั่นที่แบบจับจองกันไว้แล้วคือทาง คือ ครอบครัวเขาจับไปแล้ว คือขนบธรรมเนียมคนจีนอ่ะเขาก็จะหาลูกสะใภ้มาให้ลูกชาย อะไรประมาณนั้นค่ะ เราก็คือคนนั้น คือเล่าอะไรได้บ้างบอกพี่สิ เล่าอะไรไม่ได้เลย เล่าอะไรไม่ได้เลยคือรู้ว่าเป็นคู่หมั่นอย่างเดียว เล่าอะไรยังไม่ได้มาก ตอนเนี้ยเพราะว่ามันผ่านมา4 ตอนแล้ว ก็คือ4 ตอนเขาจะเล่าเรื่องครอบครัวไปยังไงมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเริ่มต้น แต่ก็เริ่มจะมาแล้วหญิงพินจะเข้ามาในครอบครัวของฟิล์ม เราหลอกถามเขาไหมล่ะ ยังไง ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไง เราหลอกถามจากอื่นๆได้ ปกติเข้าฉากกับใครบ่อยสุด ทุกคน ตอบเก่ง เล่นโหมดก็คือหลักๆก็คือต้องหญิงพินก็ต้องเข้าคู่กับเทียนบ่อย ค่ะ ใช่ไหมคะในเรื่องก็คือคุณฟิล์ม ใช่ แต่ก็ต้องเจอทุกคนเพราะว่าต้องเข้าไปในครอบครัวเขาใหญ่นี่ ใช่ เขาอยู่บ้านเดียวกันหมดเลย กับครอบครัวเขาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจอใครบ่อยกว่ากัน ก็เจอพี่ฟิล์มกับตรงๆค่ะ ก็คือคุณเทียนกับคุณหยาง ก็เพราะว่ารุ่นเท่ากันอะไรเงี้ยอายุ วัย อ๋อ รุ่ เป็นแบบเจนเพื่อนๆกันแบบ ค่ะ โตมาด้วยกันสอง ถูก ครอบครัวแล้วก็เลยจับมามั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ ถามเยอะถามแยะนะเราอ่ะ อ่ะแล้วถ้าเข้ากับฟิล์มกับตรงๆบ่อยเนี่ยสนิทกับใครมากกว่ากัน เท่ากันค่ะ แต่จริงๆ แล้วรู้จักตรงๆมาก่อน เพราะว่าเคยเล่นละครคู่กันมาแล้วเรื่องหนึ่ง อ๋อ ค่ะ ก็เลยอาจจะแบบมีแล้วอายุเท่ากันด้วยค่ะ แต่เขาบอกว่าเรื่องเนี้ยคนที่ชอบแซวคุณน่ะกลับไม่ใช่ตรงๆ แต่เป็นคุณฟิล์ม แซวเยอะค่ะ แซวจนแบบบางทีจำไม่ได้เลยว่าแซวอะไรบ้าง หรอเขาชอบมาแกล้งมาหยอกเขาเหรอ ใช่ค่ะ เหมือนแบบเป็นคนพูดเร็ว แล้วก็แบบพูดผิดเยอะเขาก็จะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนะจะเปลี่ยนตัวแล้วก็ชอบแกล้งเรียกพี่หวอผู้กำกับอะค่ะพี่หวออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนแบบหนูมุมซ้ายค่ะ ก็จะแย่งมุมซ้ายจากทุกคน เวลาถ่ายจะบอกคุณผู้ชมนะว่าบางทีแบบศิลปินดาราเขาจะมีหน้ามุมที่เขา ใช่ สบายใจ อยู่แต่ของเราเป็นมุมซ้ายซึ่งเป็นมุมเดียวกับฟิล์มธนภัทร รู้สึกพี่ฟิล์มด้วยมาแต่มีตรงๆแน่ๆไม่ได้เลยตรงๆขอร้องขออยู่มุมซ้าย แต่ในกองเนี่ยเขาไม่ได้เจอแค่คู่คุณฟิล์มกับตรงๆอย่างเดียว เจอนักแสดงรุ่นใหญ่เยอะมาก ใช่ค่ะเยอะมากค่ะ ก็คือแบบค่อนข้างสนุกนะคะเพราะรู้สึกว่านักแสดงทุกท่านที่เล่นด้วยที่รุ่นใหญ่เนี่ยเขาจะแบบเหมือนพอเราถ่ายแล้วอยู่ในกองอ่ะ อืม เขาว่าชิลมากค่ะเหมือนไม่ได้
โตกว่าเราซะเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ อุ๊ยโดยเฉพาะมีใครไหม มีพี่แท่งค่ะ เป็นเสียงเดียวกันหมดเลยสำหรับเราเนี่ย มุมเราอ่ะพี่แท่งเลยเป็นยังไงในกองเออ ก็ตลกค่ะแล้วก็ชอบคุยเล่นอะไรเงี้ยเฟรนลี่อะค่ะ เขาคุยกับเราบ่อยไหม ก็นั่งด้วยกันก็คุยหมดอะค่ะอะไรเงี้ยก็จะถามเรื่อยๆถามทุกคนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ คุณฟิล์มกับป่าแท่งใครคุยกับคุณบ่อยกว่ากัน หนูพอๆกันมั้ง ถ้าเจอก็คุยเยอะอะไรเงี้ยคือถ้าไปที่เขาใส่ ฉ เอนเตอร์เทนอยู่แล้วป่าแท่งอ่ะ ป่าเขาใส่เลย ใส่เอนเตอร์เทนไม่แต่ว่าอันเนี้ยพี่นี้บอกว่าสิ่งหนึ่งที่มิลลี่จะเล่าได้ก็คือตัวละครหญิงพินเนี่ยเป็นคนแบบไหน ก็เป็นคนแบบกะล่อนแก่นๆนะคะคือหลอกแบบคนแบบอยากหลอกคนแบบคิดว่าตัวเองฉลาดอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้ว ก็ฉลาดนะคะ ตัวละครเขาต้องคิดว่าเขาฉลาดสิ เออ ถูกว่ามันก็ทุกคนถ้าแต่ว่ามีความกระล่อนนี่คือยังไง อันเนี้ยไม่ยากค่ะยากนิดนึงเพราะว่าเป็นแบบเป็นคนไม่กะล่อนนะตัวจริง แล้วทำไมอะเราต้องไปหลอกใครยังไงอะเราต้องไปจะล่อนใส่ใครในเรื่องอะ ก็กะล่อนใส่แบบแบบคือเป็นคู่มั่นพี่ฟิล์มเราก็อยากให้เขาหลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอาจจะแบบเหมือนแบบกระแดะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มีความอ่อย ใช้มันยาหญิง ใช่ ร้อยเล่มเกวียนอะ ใช่ค่ะแล้วหรือว่าแบบในเรื่องราวก็จะเห็นว่าทำไมถึงมีความกะล่อนอะไรอย่างเงี้ย มีเหตุมีผลของตัวละคร ใช่ ซึ่งในเหตุผลเนี้ยคุณผู้ชมต้องไปตามดูกันเอง ใช่ ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมตัวละครนี้ถึงต้องมีความกระล่อนมีความต้องใช้มันยาต่าง ก็ดูสิว่าจะอ่อยสำเร็จไหมอ่อยใคร และจะไปลงเอยยังไง ก็ต้องติดตาม ๆ มาเรื่องส่วนตัวบ้างดีกว่า ค่ะ เห็นดูใน IG ชอบไปเที่ยวทะเลบ่อย ใช่ชอบทะเลมากเป็นคนไม่ค่อยชอบเขาอะค่ะ ๆ ไม่ชอบเขาชอบเราก็ได้นะ ตาเป็นไร เวทนา ไม่ชนะชอบทะเลแต่ว่าไปเที่ยวทะเลแต่ดูไม่ดำเลยนะ ลงน้ำไหมลูก ลงค่ะแต่แบบน้อยแบบกลัวน้ำทะเลแบบเมืองไทยบางที่นะคะ น้ำมันขุ่นนะกลัวฉลามอะไรอย่างเงี้ย กลัวเลยนะครับ กลัวฉลามแบบกลัวถ้าน้ำขุ่นแต่ถ้าน้ำใสไปได้ เดี๋ยวนะลูกดำน้ำแบบจริงจังเหรอ หนูจะมีรูปบางอันใน IG ค่ะที่เหมือนแบบดูเหมือนเราฟรีไดิฟเป็นจริงๆแล้วไม่ค่ะคือขึ้นมาเราจะตาย แต่เพื่อนลูกก็คือลงไปถ่าย อ๋อ ไปถ่ายรูป กั้น ใต้ หายใจแล้วก็ น้ำที่เขาไป ดำ ดำ ใช่ค่อนข้างกลัวแบบน้ำลึกแล้วก็กลัวแบบสัตว์ใต้ กลัวฉลาม น้ำ อาจจะต้องมีแบบคู่หูแบบดีๆเนาะที่เรามั่นใจได้แบบ แต่ว่ามัน เป็นเพื่อนสนิทเลย แต่ทะเลบ้านเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีฉลามหรอมีหรอ มีข่าวแถวแบบกระบี่อะไรอย่างเงี้ยหรือหัวหินก็เคยมีคนโดนกัด มีแต่ต้องไปลึกแล้วก็ไปไกลหน่อยอาจจะแบบไกลหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าจินตนาการคนเราบางทีมันคิดไปก่อนไงว่ามันจะมาไหมนะจะตอนไหนแล้วบางทีเราไม่รู้นะ สมมติว่าเราเจออะปลาอะไรนะเงี้ยคิดว่าเป็นปลาวานคิดว่าเป็นอะไรบางคนน่ะ อยากไปดูสวยงาม อยากดูสวยงามอะไรอย่างเงี้ยแต่จินตนาการไปแต่ว่าจริง ๆ แล้วเขาบอกว่าฉลามไม่น่ากลัว ใช่บอกไม่น่ากลัว แต่เราก็กลัวอยู่ดี คือเดือนหนึงนี่ต้องไปเที่ยวกี่ครั้งเนี่ยทะเล ปีหนึ่งแล้วกันค่ะปีหนึ่งก็แบบไปประมาณมินิว่าก็บ่อยอะค่ะมีบางตอนช่วงโควิดไปบ่อยมากเกือบ10 ครั้งอะค่ะหนูว่า อ๋อ เพราะว่าว่างๆไง แต่ว่าช่วงนี้ถ่ายละคร ใช่แล้วก็แบบแต่หนูไปนะคะอาทีนี้ หรอ ค่ะ มีเพื่อนยัง มีละ อันนี้พูดถึงความชอบในการไปเที่ยวทะเล ใช่ ปกติเป็นคนชอบฟังเพลงไหม บ้างอะค่ะแต่น้อย น้อยนี่หมายถึงว่าฟังเพลงไทยน้อยหรือว่ายังไง บางทีมันเป็นช่วงจริงๆนะคะบางทีก็จะฟังเพลงไทยบางทีก็จะฟังฝรั่งบางทีก็ไม่ฟังเลยแบบไม่ชอบฟังเลยน แล้วไป อารมณ์ ทะเลลูกทำอะไรอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ ถ่ายรูปแบบว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ค่ะ เน้นไปทางแบบถ่ายรูปมากกว่า ว่ายน้ำแบบไปเที่ยวแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่ว่าหนูต้องมีเพลงที่ชอบอ่ะพี่ขอสักวันเนี้ยขอสัก1 เพลง เอาเพลงนี้แล้วกันค่ะ รักแท้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเพลงประกอบละครอยู่ตอนนี้ รักแท้ของนูนิว ใช่ แต่เพลงนี้กำลังดังเลย เพลงเพราะ ดังเพราะค่ะเพราะอันนี้หนูชอบก็คือแบบถ้ามินนี่เป็นคนที่ได้ยินเพลงอะไรรู้สึกชอบเพราะก็จะฟังอยู่เรื่อยๆ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่คิดให้เราพบเจอจะรอเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจากความรักเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่ง
สิ่งใด นอกจากละครเรื่องคุณชายจะมีเพลงรักแท้ที่ร้องโดยนุ่นนิวแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงที่สะท้อนความรู้สึกของคนมีรักต้องห้ามได้อย่างบีบหัวใจ ที่ถูกถ่ายทอดผ่านเสียงร้องของศิลปินคุณภาพไอซ์สรัญยูกับเพลงแค่มองว่าเรารักกันก็พอ ให้ความรักต้องมีเงื่อนไข แค่รักเป็นเพียงแค่รักได้ไหม เหตุผลอะไรแค่ไหนช่วยทิ้งมันไปได้ไหม แค่เพียงมองว่าเรารักกัน ก็แค่เพียงเท่านั้นพอ แล้ววันนี้อีก 2 เพลงเราเปลี่ยนแนวไหม แนะนำเลยเรา เราแนะนำไหมอ่ะพี่นี่ก่อนก็ได้อ่ะ แนะนำบอยแบนด์ดีกว่า บอยแบนด์เขาเพิ่งออกเพลงใหม่เลย น่ารักมาก คนดูแลเขาเรียกว่าเจ้าของค่าย น่ารัก เจ้าของค่ายคือพี่ติ๊กเจต ชอบเลย ชอบเลย คิดอยู่ แล้วก็ผลิตวงดีๆออกมาก็คือ Proxy ชื่อเพลงว่าคนไม่คุย วันนี้อาจจะต้องเคยฟังเพราะว่าใน เคย ทิ ได้ กตอก ยิน ดังมาก เห็นในทิกตอกเหมือนกันไม่กี่วันนี้เองที่เห็นแบบพี่ติ๊กเดินมาก่อนแล้วก็เขาก็จะเห็นแบบเนี่ย ใช่ วงเขาเดินตาม ใช่ ชอบเพลงเขาน่ารัก เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้พูดไปยากแต่คนอย่างฉันมันพูดไปเยอะดูแค่ได้แต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ รักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง ให้พี่ตั้มแนะนำอีกหนึ่งเพลง ชอบเพลงนี้แนะนำเพลงนี้ให้สลักจิต สลักจิต ของพี่ป๊อปกับพี่ดา เคยฟังไหมลูก เคยได้ยินค่ะ เป็น เป็นเพลง เพลงที่เพราะมากนะ จริงๆอ่ะพี่ป๊อปกับพี่ดาเนี่ยเขาเคยร้องเพลงคู่กันมาก่อน เคยฟังอันนี้ไหมไม่รู้จักฉันรู้จักเธอเคยฟังปะ ไม่เคย คือเพลงของคู่จิ้นในตำนาน ใช่ พี่ป๊อปพี่ดาเขาดังมาจากเพลงนี้ อืม เดี๋ยวร้องให้ฟังครับวันนี้ หากความรักเกิดในความฝัน เราจุนพิษโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคืนและวัน อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉัน เราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป โดยไม่รู้จักเธอ เพลงนี้รู้จัก รู้จักนี่แหละ เพราะฉะนั้นต้องไปฟังสลักจิตก็เพราะมากเช่นเดียวกัน ยังไม่เคยฟังใช่ไหมคะ ไปฟังเต็มๆที่คะ ยังตามนัดพบเจอกับเธอฝันคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอในอ้อมกอดเขาแม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำสบตาเขาบางทียังเพ้อคิดว่าเธอมองฉัน ได้ยินเสียงเพลงรักของเธอในใจซ้ำๆรู้ดีเราคงไม่มีวันพบเจอแต่ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำแอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ เป็นยังไง เพลงเขาดี ดียิ่งกว่าดี แต่แน่นอนแหละ 3 เพลงนี้ฟังได้ทุกเพลง แต่ว่าตอนนี้กำลังมาเลยก็คือเพลงรักแท้ ใช่ จากละครเขา ถูกต้อง ฝากละครหน่อยฮะ ค่ะก็ฝากละครคุณชายด้วยนะคะ มีสทีมงานนักแสดงทุกคนเต็มที่อย่างมากในการทำเรื่องนี้ก็อยากจะฝากนะคะละครคุณชายทุกวันจันทร์อังคาร 20:30 ค่ะ ค่ะ ครับผม แล้วก็มี YouTube ด้วยนะเขาทำกับแฝด ใช่ฝาก เขา ด้วย ช่อง ชื่อช่องว่าอะไร ลู คะ ก ชื่อช่องมิลลี่นิกกี้ค่ะทำกับวันเพลย์กราวด์ค่ะก็จะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของมิลลี่นิกกี้หรือว่าถ้าเทรนด์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย แฟ ค่ะ ชั่น ค่ะ ครับผมวันนี้ขอบคุณมิลลี่มาก ๆ นะครับ ขอบคุณครับ ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเราจะได้เจอกับวงร็อกดูโอค่ะ Instinct แล้วต้องบอกเลยว่า MV เพลงใหม่ของเขาค่ะ ได้คุณแจ๊สและก็คุณแจง สามีภรรยาคู่นี้น่ารักมาก ๆ อยู่ใน MV ด้วย อยากรู้ว่าเป็นเพลงอะไรเขาเอาเพลงอะไรมาฝากเรา ช่วงหน้าสักครู่เดียวในซาวเชน จะต้องเหงากันอีกนานไหมนั่งทนใจอีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่
คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวันที่เจอคนที่เขาจริงใจ ยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวันแต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไร โปรดส่งใครมารักฉันทีอยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไปอยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไรมีจริงใช่ไหมโอ้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใครกับเขาสักครั้ง Yeah! มันอาจว่างจนทนไม่ไหวพยายามห้ามใจไม่ได้สักวันอยากจะรู้จริงตอนคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร Oh yeah yeahคอยปลอบตัวเองต้องมีสักวันที่เจอคนที่เขาจริงใจ ยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวันแต่ต้องรอไม่อีกนานเท่าไร โปรดส่งใครมารักฉันทีอยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไปอยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไรมีจริงใช่ไหมโอ้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใครกับเขาสักครั้งโอ้กับเขาสักครั้งช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใครกับเขาสักครั้งโอ้วันนี้เราอยู่กับอินสตีสวัสดีครับ เพลงอมตะเลย บอกเลยถ้ายุคนั้นมี YouTube นะ โปรดส่งใครมารักฉันทีผมว่าต้องมี 300 ล้านวิว ไม่ใช่แล้วตอนนี้วัยรุ่นเอากลับมาเล่นอีก เขาเรียกเป็นเพลงอมตะ ถูก ครับดีครับ ดีไหมพี่ได้ค่าลิขสิทธิ์เดือนกี่บาทเนี่ย บอกแล้วแปลกมาก บางเดือนก็มากนะ บางเดือนก็ไม่มากเท่าไหร่แล้วแต่ แต่ก็ยังได้อยู่ แต่ได้ทุกเดือนได้ทุกเดือน ได้ทุกเดือน ยังไงก็ต้องได้ ใช้งานได้ ทุกวันนี้ก็เลยต้องแต่งเพลงเองตลอดครับ เพราะว่าได้ที่กับสิทธิ์ทุกเดือน แต่ว่าวันนี้ก็คือกลับมาเพราะว่ามีการปล่อยเพลงในรอบหลายปี งั้นช่วงที่ห่างหายกันไปอย่างพี่ปาไม่ทำอะไรบ้างครับ คือมันไม่มีงานเลยใช่ไหมแล้วคอนเสิร์ตเราก็ยังทำอย่างอื่นได้แล้วก็วาดรูปแล้วก็แล้วก็มีแอบเพ้นท์รองเท้าขายแบบเป็นคัสตอมแล้วก็ทำเสื้อแล้วก็มี TikTok ตอนนั้นก็เลยมี TikTok ขึ้นมา ชื่อเซนเซปามได้สอนภาษาญี่ปุ่นตอนที่เรา ใช่พี่ปา พูดญี่ปุ่นได้ก็เลยสอนภาษาญี่ปุ่นใน TikTok เป็นสายอาร์ติสต์สายศิลปะ วาดรูปเป็นรองเท้าแล้วเพนรองเท้าอีพี่ขายทางไหนอะ เรามีเพจขายเสื้ออยู่ ครั เพ บ จชื่อมิสเตอร์เซ็กแมนครับเพราะตอนนั้นเป็นแบบเหมือนเป็นคัสตอมพิเศษนะใครอยากได้รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นคัสตอมก็ส่งมาเดี๋ยววาดให้ ส่วนพี่ปอไปทำอะไรคะ
พี่ก็เปิดร้านกาแฟครับ เปิดร้านกาแฟ ใช่ใช่ เป็นบาริสต้าเองเลย ใช่ยืนเองเลยครับ ที่ไหนคะ อยู่ตรงเหม่งจ่ายครับสี่แย ร้าก น เหม่ง ชื่อ จ่าย ว่า Progressive Coffee Studio ครับ มือไม่ว่างเลยที่ร้านเนี่ย ทำไร ตบยุง ไอเราก็นึกว่านั่งชงกาแฟอ๋อตบยุง ยุง แต่พี่ก็อยู่กันได้นานนะด่ากันไปด่ากันมาก็เหมือนหนูเลยเนี่ยนะ บ้าแต่ร้านเขาเยอะอยู่ อะไรคนน่ะเหรอ ยุงมีสโลแกนร้านไหมพี่ มีสโลแกนร้านด้วยนะ ชื่อว่า ดื่ม1 คำสวดอภิธรรม10 คืน ใจร้ายไปเหรอ ใจร้ายไป สโลแกนมีไหม คนกินตายคนคลายรอด แล้วความพิเศษของร้านกาแฟของพี่ปอคืออะไร ก็จริงๆเป็นกาแฟเหมือนคล้ายๆ specialty ครับ ก็เป็นกาแฟทั่วไปเบสิกด้วย มีทั้งคั่วกลางคั่วเข้ม แล้วก็มีกาแฟซิงเกิลออริจินกาแฟนอกอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ก็ มีทุกอย่าง มีทุกอย่างครับยกเว้นลูกค้า พอพี่เล่นเองพวกผมก็เลยกล้าเล่น เล่นเองเลย มากัน 2 คนเป็นวงใหญ่แบบนี้ส่วนใหญ่วงใหญ่มาเนี่ยผมก็จะเล่นมีเกมให้เล่นตลอดเลยพี่และวงก็จะแตกๆกันหลายทีแล้วจากการเล่นมันชื่อเกมว่าจริงหรือไม่ อ่า พวกพี่มีหน้าที่ตอบว่าจริงหรือไม่จริง ถ้าจริงช่วยอธิบายให้ฟังแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่จริง เถียงได้เลย เถียงได้เลย ครับ อ่า จริงหรือไม่ พี่ปอ จริงครับ ชอบยักษ์น้องอิงวรันทร อ้าวผมว่าใครก็ชอบไหมอ่ะ ผมก็ชอบผมก็ชอบเพราะน่ารักมีเสน่ห์ร้องเพลงเพราะ ใช่ใช่ใช่ อัน ผม นี้ ชอบผลงาน เจอที่ไหนนะทุ่งวัวเล่นชุมพร ชุมพร ทุ่งหัวแล่น พี่เป็นคนจำเรื่องของเพื่อนแม่นเหมือนกันนะ ผมชอบจดไว้ว่ามันทำ จดด้วย แต่ผมก็จำเรื่องเขาแม่นนะ แต่ผมไม่จด ไม่เอา ผมเก็บไว้ในเมมโมรี่การ์ด มาเป็นคลิปเลยฮะ ข้อต่อไป จริงหรือไม่ พี่ปามี IG ไว้เพื่ออวด โอ้ไม่จริงเลย เรานี่โลไม่ใช่โลเทคแต่เราแบบเป็นคนแบบเล่นในจีน้อยมากช่วงนี้ แล้วพี่เล่นไอจีเพื่ออะไรตอนนั้นที่ตั้งใจจะเล่น คือตอนนั้นเล่นก็เพื่อบอกว่าส่วนใหญ่เราจะโชว์อวดจะโชว์อวดจะโชว์อวดเขาเรียกว่า พูดได้ไหม เอาเมื่อกี้ยังไม่ใช่อยู่เลย เราชอบทำอาหารก็ลงรูปอาหารอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ส่วนใหญ่อวดแบบของกิน ปลาวัวเนี่ยปลาวัวเนี่ยมันปลาดุมากในท้องทะเลเวลาใครจะดำน้ำเนี่ยมันจะไล่กัดอะไรเงี้ยเราก็กินแม่งเลย ไม่แต่จริงๆ มันกินได้ใช่ไหมคะ กินได้ครับกินได้ อ๋อ นี่เป็นคนนี้เนี่ยเป็นซาชิมิกินซะเลยอะไรอย่างงี้ ไออย่างเงี้ยอวดไหม ไม่เรียกอวดหรอมั้งแบ่งปัน แบ่งปัน แบ่ง มันมีเส้นบางๆ ขั้นอยู่เหมือนกันนะ ถ้าแบ่งปันจริงๆ พี่ต้องเอาแจกจ่ายเพื่อนบ้านให้มากินแล้ว อ๋อ อันนี้เขาเรียกอะไร พูดได้ไหม โชว์นิด ชอบแบบโชว์ของกิน อ่า โชว์ของกิน ก็เป็นปกติเราได้กินอะไรแปลกๆได้ ธรรมดา แปลกๆ มันมีแต่ภาพไงมัน แล้วก็เป็น ไม่มีรส ดารา ไงไม่มีรสชาติไง โอ้ยถ้าอวดมันต้องขับอยู่กับนี่รถสปอร์ตอะไรเงี้ยมันต้องอวดอย่างงั้นนี่ อ่ะคนละแบบไง คนละแบบคนละแบบกัน เผอิญว่า เพลินว่าไม่มีแดก คือสองคนเนี้ยเขาเป็นสายขิงสายบลัฟกัน เป็นสายขิงกันชอบขิงกันทะเลาะกันอย่างเงี้ยเหรอพี่ เขาไม่เชิงขิงหรอกแต่เขามันนิสัยเสียคือเขา ครับ เนี่ยมันชอบอำผมใน Facebook ชอบผมมาประจาน ซาวเช็คอัปเดตมาแล้วครับ วันนี้ขออัปเดตซิงเกิลใหม่จากวง Only Monday เพลงช้าสุดเศร้ากับเพลงที่มีชื่อว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง เนื้อหาเพลงนี้พูดถึงการจากลา เป็นการจากลาที่อาจจะไม่ใช่แค่เราที่เสียใจ และพยายามลืมอยู่ฝ่ายเดียว แต่เพลงนี้จะเป็นเพลงไว้คอยปลอบใจสำหรับคนที่ผิดหวังในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม ด้วยแค่คำว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่เคยจางหายและฉันต้องลืมมันให้ได้ ปลอบตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งแค่เสียน้ำตาอีกครั้งผิดหรือที่ฉันร้องไห้ผิดหรือที่ฉันเสียใจมันผิดหรือที่เสียน้ำตาให้กับเธอแต่ไม่เป็นไรหรอกฉันยังไว้แค่ไม่มีเธอ ใครที่อยากรับชมเต็มๆก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้ที่ YouTube Gene Lab และสามารถติดตามวงได้ที่ Facebook Fanpage Only Monday และ Gene Lab ได้เลย
แต่ตอนนี้พี่ๆวง Instinct รอเราอยู่แล้วไปสนุกกับพวกเขากันต่อเลยครับ มีการขิงกันชอบขิงกันทะเลาะกันอย่างเงี้ยเหรอพี่ เขาไม่เชิงขิงหรอกแต่เขามันนิสัยเสียคือเขา ครับ เนี่ยมันชอบอำผมใน Facebook ว่า ชอบผมมาประจานใน Facebook อะไรเงี้ยแล้วมันก็สร้างสถานการณ์แบบผมมาสายอย่างเงี้ยมันก็ชอบประจานว่าแบบ ซึ่งไม่จริง ก็สายแต่ว่าก็รู้กันว่าสายไม่ต้องให้ชาวบ้านเขารู้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ อ๋อย ไม่ต้องเอาเราไปว่าตรงนั้นก็ได้ พี่ปอทำทำไม ใช่หรือเปล่า ทำทำไมอะ ใช่หรือ เนี่ย เป มั ล่าน ทำเยอะจนมันจำไม่ได้แล้ว ใช่หรือเปล่าไปเปิดดูก่อนไหม เดี๋ยวนะเอาเนี่ยนะตอนเนี้ยเราไม่ได้ทำเขาแตกเหมือนเขาแตกกันมาอยู่แล้ว แล้วพี่ปามประจานพี่ปอบ้างปะ เราจะมีวันหนึ่งที่ต้องจัดการมันคือ1 ปีครับคือวันเกิดมันแล้วก็จะแบบว่าแอบถ่ายมันตอนหลับอะไรเงี้ยจะเก็บไว้นานแล้วล่ะแล้วก็ตัดต่อหนังสือกระดาษทิชชู่อะไรเงี้ยตัดต่อเข้าไปตอนที่มันหลับแบบเหมือนนึกออก อ๋อเหมือนกองอย่างเงี้ย ให้มันรู้ว่าแบบจริงๆแล้วมันบ้ากามอะไรเงี้ยให้คนเขารู้สึกบางคนก็ไม่รู้เขาคิดว่าพี่ปอเป็นอย่างนี้จริงๆอะไรเงี้ยล้วก็ แต่พี่พูดวันเนี้ยคนดูทั้งประเทศรู้สึกว่าพี่เป็นหนักเหมือนกันนะ คือจะล้างแค้นมันต้องเอาให้แบบเอาให้มันสนุกไงแบบมันไปนิดๆหน่อยๆไม่ได้ เอาให้หลับ ให้หลับจำ อย่างเงี้ยพี่ปอสวนกลับยังไง สมมุติเขาลงประจานเราอย่างเงี้ย มีมาชอบเราชอบด้วยถึงขั้นเซฟภาพนี้ไว้ จริงนะ เอาขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ ที่พี่ได้อยู่ร่วมกันได้อะพระจับสัมพี่มาแล้วอะพูดถึงเรื่องเพลงมันดีกว่าเพลงนี่มันเกี่ยวอะไรกับการขิงกันไหม ไม่รู้ว่าแต่ถ้าขิงไปมากๆอะกูก็ขอตายก่อน นี่เป็นไงพิธีกรอันดับ 1 ชื่อเพลงใหม่ของพี่ขอ ขอ ตาย ตาย ก่ ก่ อ อน นเอาจริงๆเพลงเนี้ยตอนปล่อยมาเป็นกระแสมากๆ เพราะว่าได้พี่แจ๊สกับคุณแจง พี่แจงมาเล่น MV ให้ด้วยใช่ไหมคะเพลงนี้มันพูดถึงอะไรคะพี่ปาม มันเป็นเพลงชีวิตคู่ ชีวิตคู่ของคนที่มีความรักมาประมาณนึงแล้วก็ไม่ใช่ผมพูดตรงๆไม่ใช่ Poppy Love แต่ว่ามันพูดถึงอยู่ในวัยที่เริ่มพูดกันถึงว่าบั้นปลายแล้วเนี่ยเราจะยังไงดีมันเริ่มมีคนพูดกับเราให้ได้ยินแล้วว่าแบบแบบถ้าจะต้องตายขอตายก่อนนะอย่างพ่อแม่เราก็เคยพูดกันอะไรเงี้ยหรือแม่ก็แบบเมียเราเนี่ยแหละก็พูดบ้างอะไรเงี้ยว่าแบบถ้ายังไงแบบขอตายก่อนนะเพราะว่าแบบอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยจริงๆคนแรกที่เราได้ยินเลยนะประโยคนี้ที่เราพูดแล้วแบบเฮ้ยมันมีวิธีการพูดแบบนี้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยคือเราฟังเราอ่านในหนังสือคือเราเจอจอห์นเลนนอนเขาพูดกับเมียเขาว่าแบบผมมีความสุขมากคือแบบผมขอตายก่อนนะเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอายุเยอะพอที่จะแต่งเนื้อเนี่ยได้แล้วเราก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาแล้วทำไมถึงต้องเป็นคู่พี่แจ๊สกับพี่แจงคะ ก็คือประชุมกันกับที่ปาว่าเอาคอนเซ็ปต์มาขายอะไรเงี้ยเขาเสนอปุ๊บอย่างที่เราบอกว่ามันเป็นเรื่องของวัยที่หรือคนที่มันมีอะไรบางอย่างที่มันผูกพันกันแล้วมันมีความสัมพันธ์มันมีการรู้สึกว่าห่วงใยกันมากกว่าที่จะเป็นแฟนรุ่นเด็กๆวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยที่เรากลัวว่าคนฟังรุ่นใหม่ๆน้องๆหรือว่าคนฟังเพลงเด็กๆเนี้ยเขาจะเก็ตป่าวะกับคอนเซ็ปต์เพลงแบบนี้กับเนื้อแบบนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นหาตัวเชื่อมระหว่างเจเนอเรชันมองแล้วน่าจะเป็นแจ๊สที่เหมือนกับเด็กก็รู้จักวัยเราก็รู้จักแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ของเขาแจ๊สกับแจงเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนกับเพลงนี้ว่ามันสื่อออกมาได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วสำหรับตัวพี่ปามเองที่พี่ปามแต่งอะพี่ปามก็มีความคิดนี้อยู่ในหัวเหมือนกันบอกว่าถ้าเป็นพี่ก็ขอไปก่อน เราชอบจินตนาการถึงวันที่ไม่มีใครอยู่แล้วเราอยู่คนเดียวอ่ะแล้วเราคิดว่าแบบจะอยู่ยังไงวะคือที่ญี่ปุ่นมันจะมีเหตุการณ์ตายเขาเรียกโคโดคุชินะครับโคโดคุชิคือการตายแบบตายไป3 อาทิตย์แล้วไม่มีใครเห็นนะว่ามีตายแล้วคือมันคือตอนตายมันคงไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ตอนก่อนตายมันอยู่คนเดียวมันเหงามันจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยมันใช้ชีวิตยังไงมันก็นอยตลอดเวลาก็เลยแต่งเป็นเพลงนี้ด้วยแล้วก็ทำงานนี้ด้วยอาร์ตด้วยเนี่ยก็เลยออกมาเป็นเรื่องนี้แต่สุดท้ายไม่มีใครรู้หรอกว่าใครจะตายก่อนนึกออกปะแล้วลึกอยู่เสมอว่าแบบว่ามันต้องมีเรื่องแบบนี้เข้ามาในชีวิตนะอะไรอย่างนี้แล้วมันเป็นเรื่องจริงที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญในเรื่องของความตายจริงๆตายก่อนตายหลังเลือกไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าอยากขอตายก่อนแล้วกันประมาณนี้ใช่ไหมพี่ฝากหน่อยพี่เพลงนี้ MV ดูได้ที่ไหนเพลงฟังได้ที่ไหนกันบ้างครับ MV ตอนนี้ปล่อยแล้วฮะช่องจินนี่ล็อกนะครับผมก็อยู่ใน YouTube นะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับแล้วก็ช่องทางของวงนะครับก็มี Facebook นะครับ Instinct ก็ไปติดตามได้นะฮะทุกช่องทางนะในการฟังเพลงของตายก่อนรวมไปถึงติดตามในเพจด้วยเผื่อว่าพี่เขาจะมีตารางงานหรือไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนผมบอกเลยว่าไปดู
พี่ปาล์มสนุกแน่นอน วันนี้ขอบคุณมากๆที่พี่ให้เกียรติมาร่วมรายการเราขอบคุณจริง ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผู้ชมค่ะวันนี้ปิดรายการค่ะด้วยเพลงใหม่ของ Instinct นะคะดูโอร็อกที่เรารอคอยเขามานานมากค่ะเพลงขอตายก่อนเขาบอกว่าในชีวิตนี้นะคะเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดาหลายๆคนขอพรขอให้รวยขอให้สุขภาพแข็งแรง แต่ความจริงแล้วถ้าเกิดให้ขอจริงๆแล้วเราอยู่กับคนที่เรารักจริงๆสิ่งที่เราจะขอคือขอตายก่อนค่ะเพลงนี้จาก Instinct ค่ะ รักคืออะไรมีชีวิตไปเพื่อใครไม่เคยจะเข้าใจไม่มีคำตอบหลงมืดมนจนไม่เห็นทางออกแต่พลันเปลี่ยนไปเมื่อเราได้เจอกันเหมือนแสงสว่างส่องลงมากลางดวงใจขอบคุณในความรักที่เธอให้ฉันแต่ในหัวใจมันก็ยังไว้วันกลัวมันจะหายไปโอ้โอ้โอ้ถ้าฉันจะขอเธอได้ไหมให้ฉันเป็นคนตายก่อนไม่อยากกลับไปเหมือนอย่างตอนนั้นเก็บแสงสว่างกลางใจนี้ลึกไว้ข้างในให้มันไปพร้อมกับฉันไปกับฉันเพราะมันไม่รู้ว่าต้องทำเช่นไรกับการไม่มีเธอขอโทษจริงๆที่อ่อนแอจนเกินไปขาดเธอไปเมื่อไรคงจบสิ้นกันอยากให้สองเราเดินอยู่เคียงข้างกันไปจนวันสุดท้ายโอ้ถ้าฉันจะขอเธอได้ไหมให้ฉันเป็นคนตายก่อนไม่อยากกลับไปเหมือนอย่างตอนนั้นเก็บแสงสว่างกลางใจนี้ลึกไว้ข้างในให้มันไปพร้อมกับฉันไปกับฉันเพราะมันไม่รู้ว่าต้องทำเช่นไรกับการไม่มีเธอเก็บแสงสว่างกลางใจนี้ลึกไว้ข้างในให้มันไปพร้อมกับฉันไปกับฉันเพราะมันไม่รู้ว่าต้องทำเช่นไรกับการไม่มีเธอโอ้โอ้ถึงฉันจะตายก็ไม่กลัวเท่าไรไม่เท่าไม่มีเธอ